ค่ำคืนคนเหงาเราและแมวของดูเรียนสุคิงาวะแปลโดยฉัตรขวัญอดิสัยจากสำนักพิมพ์บิบลิค่ะเคยมีใครสักคนไหมบอกว่าเรากำลังอยู่ผิดที่ที่เราเคยวาดหวังที่เราทำพลาดหลุดมือไปและที่นั้นที่เราได้รับโอกาสอีกครั้งทว่าความใฝ่ฝันอันยาวนานนั้นมันเป็นความต้องการที่แท้จริงของเราจริงหรือมันคือตัวตนของเราจริงหรือค่ำคืนคนเหงาเราและแมวบอกเล่าเรื่องราวในยุคฟองสบู่เล่าเรื่องผ่านสายตาของยามาซากิเซตะเรียกย่อๆว่ายามะจังชายหนุ่มคนหนึ่งที่ทำหน้าที่รับเขียนบทรายการโทรทัศน์ประเภทควิสโชว์เขาเป็นนักเขียนบทฝึกหัดที่กำลังมาถึงจุดวิกฤตในชีวิตงานที่เคยทำได้ดีในช่วงแรกเริ่มเดินทางมาถึงช่วงติดตันและยังหาทางออกของชีวิตไม่พบในช่วงเวลานั้นเองที่เขาได้มาพบกับร้านเหล้าแห่งหนึ่งคารินกะเป็นร้านเหล้าเล็กๆที่ตั้งอยู่ในย่านชินจูกุร้านมีบรรยากาศคล้ายๆสภากาแฟบ้านเรามีลูกค้าขาประจำนั่งเม้ามอยเรื่องสัพเพเหระและมีกิจกรรมพิเศษที่รู้กันเฉพาะขาประจำคือการพนันแมวเขากลายเป็นลูกค้าขาประจำของร้านเล็กๆแคบๆที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรร้านนี้ไปนับตั้งแต่นั้นและเรื่องราวของเขายามะจังเรื่องราวของพนักงานสาวในร้านที่รับหน้าที่ทั้งทำอาหารและเสิร์ฟอาหารยูเมะจังและเรื่องราวของผู้คนต่างๆก็ได้เริ่มต้นขึ้นเราอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างไม่คาดหวังเพราะรู้สึกเฉยๆกับโดรายากิขนมนี้ทำด้วยใจที่เป็นผลงานของนักเขียนคนเดียวกันแต่ระหว่างอ่านเรากลับรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เชื่อมโยงกับเราได้มากกว่าโดรายากิมันค่อยๆสร้างความประทับใจจากที่เฉยๆก็เป็นโอเคแล้วก็กลายเป็นชอบมากในตอนหนึ่งของเรื่องมันสวยงามเงียบงันอยู่ๆเรื่องของมนุษย์เงินเดือนก็กลายเป็นเรื่องรักโรแมนติกแล้วก็กลับกลายเป็นอย่างอื่นไปอีกเราชอบบทกวีแมวชอบจนอยากจะลองเขียนขึ้นมาบ้างติดอยู่ที่เราไม่เคยนั่งสังเกตแมวจรแถวบ้านเลยมันเริ่มเกิดความสงสัยว่าเจ้าแมวพวกนี้มันเดินทะลุสวนบ้านเราจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปยังที่แห่งหนใดกันบ้างพวกมันมีชีวิตอยู่ยังไงกันบ้างหนังสือได้แอบซ่อนความลับเล็กๆของเจ้าแมวพวกนี้กับยูเมะจังเอาไว้อย่างน่าสนใจมันไม่ใช่ความลับลึกลับแต่ก็ดึงดูดความสนใจได้ไม่น้อยหนังสือมีความเป็นปรัชญาเราชอบที่ตัวละครซึ่งเป็นผู้เขียนบทละครเกมโชว์ต๊อกต่อยได้บรรลุถึงความรู้สึกที่ว่าเราอาจจะคิดคำถามเพื่อคนดูจำนวนมหาศาลที่อยู่ทางบ้านแต่แท้ที่จริงแล้วมันคือการส่งสารแบบหนึ่งต่อหนึ่งเป็นคำถามจากผู้คิดคำถามถึงผู้ดูที่อยู่ทางบ้านคนนั้นคนเดียวการอ่านหนังสือก็ด้วยการที่ผู้เขียนหนังสือให้คนจำนวนมากอ่านแท้ที่จริงแล้วมันคือบทสนทนาระหว่างผู้เขียนกับคนคนหนึ่งที่กำลังอ่านหนังสือเล่มนั้นอยู่เพียงเท่านั้นเป็นการส่งถ้อยคำจากผู้หนึ่งไปยังอีกผู้หนึ่งเพียงเท่านั้นหนังสือเล่มนี้มีแมวประกอบอยู่เกือบตลอดเรื่องจริงๆไม่ใช่หนังสือที่เอาแมวมาเป็นจุดขายแล้วเล่าเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับแมวเราว่าแมวเป็นสัดส่วนที่ลงตัวที่ช่วยผสานเรื่องราวชีวิตของคนเมืองที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเข้ากับเรื่องราวความรักคลุมเครือและแทรกปรัชญาชวนคิดเอาไว้แบบไม่หนักหน่วงเป็นเรื่องที่สร้างสมดุลของสามสิ่งที่ว่านี้อย่างลงตัวพอเหมาะพอดีอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบในหนังสือเรื่องนี้ก็คือการเรียกชื่อตัวละครในร้านแห่งนี้ด้วยฉายาเราชอบที่ผู้เขียนให้ความสำคัญกับตัวละครแวดล้อมแม้พวกเขาจะมีบทบาทกันเพียงคนละนิดคนละหน่อยแต่แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นถึงลูกค้าขาประจำของร้านที่ยืนระยะเวลายาวนานหลายปีถ้าเป็นร้านจริงๆคนพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นเครือญาติด้วยซ้ำเราชอบความสมจริงนี้และคิดว่ามีหลายคนชอบและเชื่อเช่นกันจนถึงกับผู้เขียนต้องออกตัวไว้ท้ายเล่มว่าเป็นเรื่องแต่งสำนวนแปลดีนะเราว่าสำนวนแปลมีส่วนให้หนังสือเล่มนี้อ่านสนุกและไหลลื่นเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้หนังสือเล่มนี้ดีค่ำคืนคนเหงาเราและแมวเป็นหนังสือที่หลายคนบอกว่าเหงาแต่ส่วนตัวเราว่ามันไม่เหงานะมันถ่ายทอดเรื่องราวความรู้สึกและตัวตนของคนได้ดีจังเลยมันเหมาะสำหรับคนที่กำลังค้นหาตัวเองเปล่าหรอกนะ
เราอาจไม่ได้ค้นพบตัวเองในหนังสือเล่มนี้หรอก แต่เราน่าจะได้รับคำปลอบประโลมบางอย่าง ทั้งจากบทบรรยาย บทสนทนา และบทกวีแมวๆ ลองอ่านดูและขอให้ชอบมันเหมือนที่เราชอบนะคะ